วขบวนนาควันนี้ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะคะอนุโมทนาบุญกับพี่จันทนีบุญค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับคอนโดซังและบริษัทไอทีนะคะต้องอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะขึ้นรถขบวนแห่ค่ะซึ่งขบวนแรกค่ะก็จะเป็นของราชธาตุค่ะรถหมายเลขรอเรือขอถุง1593รอเรือคอควาย1593ท่านจอดขวางอยู่นะคะช่วยขยับรถในขณะนี้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะขบวนนาคธรรมญาตินะคะก็กำลังจะเคลื่อนออกจากที่ศูนย์กลางพิธีแล้วก็เรากำลังจะ